สวัสดีครับที่เห็นเป็นฟิล์มติดหน้าจอมือถือเป็นฟิล์มกระจกนะครับยี่ห้อ WSKen หรือเข้าใจว่าอ่านว่า Westken นะครับเป็นฟิล์มที่มาพร้อมกับกล่องสามารถที่จะเอามือถือวางได้เลยนะครับเห็นเขาโฆษณาแล้วน่าสนใจมากๆผมก็จะเอามาติดมือถือตัวนี้เป็นมือถือ12 Pro Max นะครับผมก็จะเอาฟิล์มเก่าออกแล้วก็ใช้ Westken ตัวเนี้ยในการติดเห็นเขาโฆษณาแล้วน่าสนใจมากๆตัวนี้มาพร้อมตัวกล่องในการติดเอาโทรศัพท์ใส่ฝั่งนี้แต่ว่าตัวกล่องเขาเนี่ยมาดูนิดนึงครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Westken Perture Forever นะครับเขาบอกว่าเป็น Auto Dust Remover เข้าใจว่ามันคงมีกระบวนการที่จะเอาฝุ่นในขั้นตอนสุดท้ายออกลากมาแล้วฝุ่นหายอะไรทำนองนี้ครับแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำความสะอาดทั้งหมดเองฉะนั้นเราก็ควรจะทำความสะอาดโทรศัพท์ให้มากที่สุดให้สะอาดก่อนแต่ว่าในขั้นตอนสุดท้ายเขาจะมีจังหวะกวาดฝุ่นที่มีโอกาสเป็นเม็ดเล็กๆทำให้เกิดฟองอากาศออกไปได้นะครับด้านหลังก็ตามนี้12 Pro Max นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นสินค้าจีนเช่นเดิมเขาออกมาสักพักแล้วครับเห็นวางขายในร้านค้าออนไลน์นะผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับมาดูกันว่าเขาทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งเขาบอกว่าขั้นตอนที่1ให้เอาฟิล์มใส่นะครับแล้วก็ให้ตรงจุดนะแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็วางมือถือลงไปขั้นตอนที่3ปิดนะครับจริงๆในระหว่างขั้นตอนที่3หรือก่อนหน้านี้เราควรจะทำความสะอาดโทรศัพท์แล้วนะครับให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้นะแล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับปิดฝาลงแล้วก็ดึงสลักที่เป็นติ่งออกมาตรงเนี้ยออกเขาจะกวาดฝุ่นออกไปด้วยอย่าเพิ่งแตะนะครับเขาบอกว่าให้ดึงจนสุดซะก่อนดึงฟิล์มที่ปิดตัวฟิล์มกระจกออกนะครับตัวพลาสติกตัวนั้นเนี่ยจะดึงกวาดฝุ่นออกไปด้วยแล้วก็รอ20 วินาทีหลังจากนั้นก็กดฝั่งด้านขวาแล้วก็ลากไปตามลูกศรนะครับแล้วหลังจากนั้นขั้นตอนที่6ก็เอาพลาสติกที่ปิดด้านบนของฟิล์มออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับนี่เป็นขั้นตอนของเขานะมาดูตัวกล่องนิดนึงครับตัวนี้ก็มาเป็นกล่องพร้อมใส่ iPhone 12 Pro Max นะครับตรงรุ่นนะฝั่งด้านที่เป็นฝาจะมีฟิล์มกระจกติดมาด้วยแล้วก็มีพลาสติกใสแปะฟิล์มกระจกมาอีกทีนึงนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ดึงเนี่ยที่ดึงออกมาทางนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดทำความสะอาดเอาไว้เช็ดก่อนวางมือถือแล้วตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเอาไว้รูดฟิล์มนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าด้านบนลูกศรชี้เอามือถือท็อปฝั่งนี้เอามือถือวางไว้แบบนี้นะแล้วก็ปิดฝาลงมาแล้วก็ดึงตัวนี้นะครับหลังจากที่วางมือถือเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่3กว่าคุณก็ปิดลงมาแบบนี้นะครับปิดลงมาแล้วขั้นตอนที่3อยู่นะแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วขั้นตอนที่4เขาบอกว่าขั้นตอนที่3กว่าเนี่ยให้รอ20 วินะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดตรงนี้กดลงไปเพื่อที่จะไล่ให้ฟิล์มหล่นลงมาแล้วก็พยายามที่จะไปติดบนมือถือจากทางนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดก็จบข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาจะติดได้ตรงเป๊ะเพราะว่าเขามีเฟรมมือถือตรงนี้มาให้แล้วทุกอย่างจะตรงเป๊ะๆเลยนะครับเป๊ะมากๆเพราะว่าตัวนี้ฟิกมือถืออยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฟิล์มอยู่ฝั่งนี้ติดลงมาเป๊ะไม่ได้ใช้สายตาเหมือนคนติดทั่วไปนะแล้วก็จุดสำคัญบริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีที่กวาดเพื่อเอาฝุ่นออกนะครับพอเราดึงตรงเนี้ยดึงตรงนี้ปลื้ดมาเนี่ยบริเวณที่เป็นพลาสติกตัวนี้แหละจะดึงฝุ่นออกมาด้วยข้อดีคือเรื่องนี้เลยเวลาที่เราส่องไปเห็นฝุ่นนะสุดท้ายพอปิดลงมาแบบเนี้ยฝุ่นมันจะถูกดึงออกลมไม่เข้าไม่ออกแน่ๆนะครับพอตอนคุณปิดแงบลงไปเนี่ยแน่นๆเนี่ยฝุ่นไม่เข้าด้านข้างแน่นอนนะครับผมก็จะเอาฟิล์มเก่าออกก่อนนะแล้วก็ทำความสะอาดโอเคฟิล์มเก่าออกแล้วนะครับพร้อมทำความสะอาดสักนิดนึงลบขอบลบมุมตรงนี้เขามีมาให้ด้วยนี่นะครับมีเช็ดเปียกเช็ดแห้งนี่นะเช็ดให้เรียบร้อยให้สีสวยนะครับสะอาดจะได้ติดง่ายขึ้นจากนั้นก็เช็ดอีกทีนึงด้วยผ้าที่เป็นผ้าคล้ายๆกับผ้าเช็ดแว่นครับใส่ด้านบนให้ถูกนะด้านบนใส่ขึ้นไปข้างบนนะครับตรงนี้เป็นด้านบนนะเขาจะอยู่ท่านี้นะครับโอเคลงไปให้เรียบร้อยกดให้ลงล็อกพอดีนะครับนี่นะนี่คือลงล็อกแล้วนะครับ iPhone 12 Pro Max จะอยู่ท่านี้เช็ดให้สะอาดก่อนรอบนึงนะครับแล้วก็ส่องกับไฟโอเคนี่คือสะอาดแล้วครับ
จากนั้นก็ปิดนี่นะปิดลงมาแบบนี้นะครับปิดให้สนิทนะปิดสนิทแล้วโอเคพร้อมครับสเต็ป1สเต็ป2นะครับเรียบร้อยสเต็ป3ครับดึงนี่นะครับแล้วก็กดฝั่งนี้นะครับค่อยๆเลื่อนมาเขาบอกว่า20 วิโอเคนี่นะครับจริงๆตอนแรกเราไม่ต้องแตะเลยนะถ้าแตะเนี่ยฟิล์มเขาจะหล่นลงไม่เท่ากันนะครับให้คุณค่อยๆลูดปล่อยไว้สักพักค่อยๆลูดนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีค่อยๆแกะครับนี่นะแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าลงไม่สวยก็ให้ใช้ตัวเนี้ยไล่ลมนี่นะครับไล่ลมนะไล่ลมให้เรียบร้อยไล่จากกลางไปขอบนะครับค่อนข้างติดง่ายแล้วก็สวยสังเกตดูฟองอากาศไม่มีเลยผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยเป็นฟองอากาศของแผ่นบนหรือเปล่านะครับจะเห็นว่าฟองอากาศตรงเนี้ยมีอยู่นิดหน่อยนะครับซึ่งผมพยายามที่จะลองเช็คดูแล้วแกะดูนิดนึงมันเป็นฟองอากาศของตัวแผ่นสติกเกอร์ด้านบนนี่นะก็โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไล่ฟองอากาศให้เรียบร้อยนะถึงแม้ว่าจะเป็นแผ่นด้านบนก็โอเคนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่นะเดี๋ยวผมจะแกะตัวฟิล์มแล้วนะลองสังเกตดูนะโอเคเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็พร้อมเสร็จเรียบร้อยฟิล์มกระจกติดอยู่บนมือถือเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าความเรียบร้อยเขาจะเป็นยังไงบ้างจริงๆเร็วมากโอ้โหรู้สึกสวยปิ้งเลยติดง่ายเร็วไม่มีฟองแม้แต่เม็ดเดียวนะครับเยี่ยมสุดๆเลยเดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีหนึ่งนี่นะใสปิ้งสุดยอดง่ายด้วยเร็วด้วยไม่มีฟองด้วยไม่มีแม้แต่เม็ดไม่มีแม้แต่ขนเล็กๆนะครับโอ้โหนี่คือเทพจริงๆผมเข้าใจแล้วว่าขั้นตอนของการออกแบบเนี้ยที่แน่ๆเขาสามารถเก็บฝุ่นไม่ให้เข้าไปเพิ่มได้มีขอบระหว่างที่ดึงฟิล์มตัวเนี้ยแผ่นตรงเนี้ยเขาจะมีความสามารถในการดึงเอาคราบสกปรกออกมาด้วยติดตัวพลาสติกตัวนี้ออกมาเนี่ยครับด้านข้างแล้วหลังจากนั้นตัวฟิล์มกระจกก็ประกบลงไปบนมือถือด้วยความสวยงามนะครับจริงๆก็เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มติด13 Pro Max ด้วยนะครับถือว่าเยี่ยมคลิปนี้ก็เอามาทดสอบให้ดูเอามาเป็นตัวอย่างนะครับถือโอกาสทดสอบให้ยืนยันว่าเยี่ยมเขาออกแบบมาได้ดีคราวนี้เปิดมือถือเช็คครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างเท่าที่ดูด้วยสายตานี้ไม่มีเม็ดแน่นอนนะครับคิดว่า 100% นะเดี๋ยวเปิดมือถือมาเช็คอีกทีวิธีเช็คของผมก็คือเปิดโน้ตครับแอปโน้ตนี่แหละแล้วเป็นสีขาวโอ้โหเยี่ยมไม่มีฝุ่นสักเส้นเลยนะครับแล้วก็ตรงขอบเนี่ยถือว่าทำได้เยี่ยมได้ดีมากๆเก็บขอบหมดเลยตรงเป๊ะเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่รู้สึก Amazing มากๆกับการคิดของคนที่เป็นคนขายฟิล์มนะออกมาพร้อมเฟรมวิธีกำจัดฝุ่นออกโดยอัตโนมัติเวลาที่เราดึงหลังจากนั้นก็ปิดพอปิดแล้วก็ลูดจากล่างขึ้นบนสุดท้ายออกมาแบบเยี่ยมยอดครับนี่คือความสุดยอดนะครับก็เอามาแนะนำเป็นสินค้าที่ผมอยากทดลองแล้วก็พอดีจังหวะที่ฟิล์มแตกนะครับก็ผมใส่ลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วนะราคา178 บาทนะครับเป็นฟิล์มที่ออกมาได้สวยงามพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่แพ้ฟิล์มยี่ห้อดังๆที่ขายในเมืองไทยนะทำให้เราติดง่ายขึ้นแล้วก็เป็นฟิล์มที่มีคุณภาพสวยใสปิ้งเลยคุณจะได้คุณภาพ 100% แน่นอนนะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเอายืนยันให้ตามนี้ถ้าได้มีคำถามอยากได้ข้อมูลตรงไหนอยากให้ทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ